สวัสดีค่ะณัฐมนต์คนไกลบ้านค่ะวันนี้เราจะมาทำหมู3ชั้นผัดเต้าเจี้ยวกันค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมีหมู3ชั้นส่วนท้องค่ะหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณ1 นิ้วนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวน้ำตาลมะพร้าวซีอิ๊วดำหวานซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำมันสำหรับผัดค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะเราก็จะหั่นรากผักชีกับกระเทียมก่อนที่จะนำไปโขลกรวมกันกับพริกไทยนะคะจะได้โขลกง่ายๆค่ะวันนี้ใช้เป็นกระเทียมโทนค่ะก็เลยต้องหั่นเขาซะหน่อยพอเราหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วก็นำมาโขลกรวมกันกับพริกไทยค่ะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะเราก็จะนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้มาผัดให้หอมค่ะใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะพอกระเทียมหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมู3ชั้นลงไปค่ะวันนี้เราใช้หมู3ชั้นครึ่งกิโลค่ะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกค่ะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะพอหมูสุกเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวาน1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าว1 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็เต้าเจี้ยว1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำ100 มิลลิลิตรค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะปิดฝาแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนประมาณ10 นาทีเพื่อที่จะทำให้หมูนุ่มค่ะหลังจากที่เราได้เคี่ยวหมูไป10 นาทีแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเราก็จะผัดให้น้ำแห้งอีกนิดนึงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูผัดเต้าเจี้ยวของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้การติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ณัฐมนต์คนไกลบ้านด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ